เขียนว่าใครทำข้าราชการคนไหนถ้าทำเกี่ยวกับป่าไม้ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับบริษัทห้ามไปเป็นกรรมการบริษัทป่าทำไม้ถูกไหมค่ะอาจารย์ใช่ค่ะคนที่อยู่ควบคุมปตท.ก็อย่าไปนั่งกินเงินเดือนปตท.ความหมายค่ะเดี๋ยวนี้มันนั่งกินเงินเดือนปตท.เขาเรียกผลประโยชน์ทับซ้อนผิดกฎหมายเขาบอกยกเว้นแล้วใครยกเว้นเมื่อไหร่ทักษิณยกเว้นไงเห็นไหมฮะค่ะอาจารย์ไม่เก็บโอ้โหมันรวยมหาศาลจริงนะทีนี้มองการปฏิรูปประเทศของกลุ่มมวลมหาประชาชนที่เกิดขึ้นณตอนนี้มองแคบลงมาในการปฏิรูปเรื่องของพลังงานโอกาสที่มันจะสำเร็จแล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ที่แท้จริงกับประชาชนเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ครับอย่างที่ผมเรียนแล้วครับตั้งกองทุนกับประโยชน์ประชาชนค่ะฮะค่ะอาจารย์ลดราคาลงราคาสินค้าจะถูกลงค่ะนะไม่แพงขึ้นไปกว่าเดิมแล้วค่ะถูกลงประชาชนก็จะได้มีการครองชีพที่ดีขึ้นค่ะอาจารย์ตลอดจนนักเรียนนิสิตนักศึกษาก็มีสิทธิ์ได้เงินกองทุนนี้ใช่ไหมฮะค่ะนี่แหละคือผลประโยชน์ประชาชนเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้สักบาทนะค่ะบาทเดียวไม่ได้เมื่อไม่ได้แล้วทำไมมันอยู่ได้ด้วยรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองมากแต่ละบริษัทแถลงในประเทศของตนว่าปีนี้กำไร4 เท่าของเงินลงทุน3,000 ล้านที่มาลงทุนในประเทศไทยคิดดู3,000 ล้านนี่4 เท่าเอา4 ไปคูณ 3,000ใช่ไหมค่ะ12ค่ะนั่นน่ะคือกำไรค่ะไม่เห็นคนไหนบ่นขาดทุนอยากเลิกไม่มีค่ะปตท.พูดเองนั่นเลยนะทีนี้ว่าการกอบโกยเอาทรัพยากรธรรมชาติแบบนี้นะวิธีป้องกันดีสุดแก้กฎหมายจัดองค์การใหม่จัดแข่งขันเสรีตั้งกรรมการควบคุมปิโตรเลียมประจำจังหวัดอะไรที่จะทำให้มั่นใจว่าคณะกรรมการควบคุมปิโตรเลียมประจำจังหวัดจะไม่ทุจริตถึงทุจริตก็ไม่หมดทุกคนหรอกค่ะรับรองเลยนะฮะค่ะอาจารย์สสก็ดูอยู่ค่ะใช่ไหมใครก็ดูได้ค่ะมันบาลานซ์กันสังคมบาลานซ์กันมันสามารถตรวจสอบได้ค่ะนะฮะทุกจังหวัดให้มีเลยค่ะจ่ายเบี้ยเลี้ยงเข้าไปปตท.ยังจ่ายได้ค่ะพอเราตั้งศูนย์รวมประชาชนทำไมจ่ายไม่ได้ก็ต้องจ่ายได้ใช่ไหมใช่ค่ะถ้ามีการจัดตั้งแบบนี้นะหูตาในการจับผิดเป็นสับปะรดเลยทุจริตเนี่ยมันจะมากขึ้นค่ะเห็นไหมฮะค่ะอาจารย์จะดีขึ้นค่ะอีกอย่างนึงนะฮะผมก็ไม่ใช่ว่าจะมาสอนครูบาอาจารย์หรอกค่ะจะอยากให้ออกความเห็นบ้างค่ะอาจารย์ว่าอำนาจอธิปไตยฝรั่งสอนว่ามี3 อย่างค่ะบริหารคือรัฐบาลตุลาการคือศาลนิติบัญญัติคือสภาผู้แทนถูกไหมมี3 อย่างฮะค่ะผมว่าไม่พอทำไมคะอาจารย์ต้องมีอย่างที่4คืออำนาจการตรวจสอบค่ะตรวจสอบการฟอกเงินมีแล้วตรวจสอบการช่อโกงมีแล้วแต่ถ้าพวกนี้โกงเองไงว่าไงDSI โกงเองว่าไงค่ะเราต้องตั้งองค์การตรวจสอบนี้ขึ้นมาค่ะมาตรวจสอบพวกนี้อีกทีนึงเอาพวกองค์การสภาจังหวัดที่เราตั้งขึ้นค่ะมาอยู่ใต้นี้ค่ะแล้วไล่ตรวจสอบมันเขาร้องเรียนมาตรวจสอบมันเดี๋ยวนี้พวกองค์การพวกนี้ถ้าโกงนะไม่มีใครตรวจสอบได้ค่ะอาจารย์ค่ะใช่ไหมค่ะต้องตั้งองค์การนี้ขึ้นมาเรียกว่าองค์การตรวจสอบเป็นอำนาจที่5ที่4ค่ะต่อไปเราต้องเขียนตำราว่าอำนาจอธิปไตยมี4 อย่างค่ะคืออำนาจตรวจสอบด้วยเพิ่มขึ้นมาค่ะอาจารย์ถ้าอย่างนี้การซื้อเสียงขายเสียงหายเลยค่ะค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงต่อไปของรายการเสียงประชาชนค่ะท่านผู้ชมค่ะ